เป็นคำถามที่ดี e-frit จะใช้ได้อีกนานแค่ไหน ตัวมันจำเป็นกับ ID เราหรือเปล่า เราไม่มีมันเราจะสามารถเล่นได้ไหม และระยะยาวถ้าเราไม่มี e-frit เนี่ยมันจะมีผลอะไรยังไงกับเราบ้าง ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำในส่วนของตัว e-frit สำหรับคุณผู้ชมที่ถามเข้ามาเนี่ยผมเนี่ยก็จะยกมาตอบให้นะครับซึ่งเป็นคำถามที่ดีถ้าคำถามไหนที่ตอบไปแล้วมันจะมีประโยชน์เนี่ยเราก็จะเอามาตอบเป็นคลิปให้เลยนั่นเองสำหรับคำถามที่หนึ่งเลยนะก็คือในเรื่องของพวกตัว e-frit เนี่ยถ้าเราไม่มีมันเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ไหมคือแบบเราไม่ปั้นเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับระยะยาวแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วตัวมันถ้าปั้นแล้วเนี่ยมันใช้ได้ยาวจริงหรือเปล่าผมเองก็จะมาตอบเลยนะครับอย่างที่หนึ่งเลยดีกว่าว่าตัว e-frit เนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับถ้าเรามีมันเนี่ยเราจะเล่นเป็นยังไงบ้างแน่นอนว่าในตัว e-frit เนี่ยเป็นตัวที่เราเอามาแนะนำนะครับซึ่งเวลาครีเอเตอร์หรือว่าในส่วนของซิมเมอร์ท่านไหนเนี่ยเวลาเขามีตัวละครมาแนะนำใช่ไหมเขาเนี่ยก็จะหวังดีนะครับที่จะเอาข้อมูลดีๆเนี่ยมาเผื่อแผ่กับคุณผู้ชมอยู่แล้วซึ่งเวลาเราเอาตัวมาแนะนำก็เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ในส่วนของตัวละครที่มันเก่งๆสามารถที่จะเล่นได้สบายดังนั้นตัว e-fit ถ้าเรามีติด AD เนี่ยบอกเลยนะครับว่าแนะนำให้ปั้นเป็นตัวหลักๆแบบนี้คุณผู้ชมปั้นไปแล้วยังไงมันก็จะทำให้ ID คุณผู้ชมนั้นเล่นง่ายนะครับสามารถผ่านคอนเทนต์ต่างๆได้สบายนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นตัว e-frit ถ้ามีมันเนี่ย ID เราจะเล่นง่ายนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็ตามนั่นเองและในส่วนต่อมานะครับสำหรับตัว e-fit เนี่ยมันจะใช้ได้ในระยะยาวหรือเปล่านะครับสำหรับตัว e-frit เนี่ยคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าตัวมันเนี่ยถ้าเราไม่มีแล้วเราเนี่ยจะไปรอตัวเก่งตัวข้างหน้าอันนี้ผมก็อยากจะถามว่าคุณผู้ชมจะข้ามตัวเก่งเพื่อไปรอตัวเก่งเพื่ออะไรนะครับอันนี้ผมก็อยากจะตอบไปนะว่าจริงๆแล้วตัวที่แนะนำไปมันเก่งอยู่แล้วแล้วเราจะข้ามตัวเก่งเพื่อไปรอตัวเก่งทำไมในเมื่อ e-flip เนี่ยมันสามารถใช้แบกหนึ่งทีมได้เลยโดดๆซึ่งตัวละครมันไม่ได้มีเงื่อนไขในการเล่นอะไรเยอะแยะนะครับคือจริงๆมันสามารถเอาไปลงได้กับแทบจะทุกทีมเลยแต่ว่าถ้าเราเอาไปลงที่มันถูกบัฟตัวมันก็จะเก่งมากกว่าเดิมแค่นั้นแต่ถ้าเราไม่เอาไปลงมังกรถูกตัวแบบเนี้ยมันก็สามารถเล่นได้และดาเมจมันอ่ะสามารถที่จะแบบเป็นดาเมจปิดทีมหนึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้โดยแค่มีดาเมจตัวเดียวนักฆ่าโดยไม่ต้องใช้เลยก็ได้นั่นเองเห็นไหมว่าตัวมันเก่งมากนะเพราะว่าถ้าศัตรูเหลือเยอะๆสกิลตอนมันหมู่มันก็แรงนะครับตัดกำลังได้ค่อนข้างเยอะและก็ถ้ามีศัตรูเดียวๆเนี่ยสกิลมันถ้ามีคนเยอะก็โดนเยอะแต่ถ้ามีคนน้อยก็สามารถที่จะไปเร่งสกิลเนี่ยใส่แค่ตัวเดียวนะครับละลายแทงได้เห็นปะสกิลมันอะโดดเด่นนะครับแล้วก็แบบว่าเล่นได้แบบดูตัวมันเองแค่คนเดียวดังนั้นเราจะข้ามมันเพื่อไปรอตัวเก่งทำไมในเมื่อตัวมันเก่งอยู่แล้วแต่ในเรื่องระยะความยาวเนี่ยอันนี้ผมขอตอบให้เลยว่ามันใช้ยันเกมปิดอะผมพูดตรงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมปั้นมาแล้วไม่ต้องเสียดายว่ามันจะอยู่ในคลังโดยที่เราจะไม่ได้ใช้มันเลยเราได้ใช้จนเกมปิดนะสำหรับตัว e-fit และลองคิดดูง่ายๆถ้าคุณผู้ชมเนี่ยคิดระยะการไกลๆนะครับที่มันไกลแบบมากๆเกินไปเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะข้ามตัว e-fit เพื่อไปรอตัวเก่งในอนาคตตัวเก่งในอนาคตนะครับอีก10เดือน e-fit มันก็เก่งนะแต่ตัวเก่งที่จะมาอีกมันมาอีกใน10เดือนแบบเนี้ยคุณผู้ชมไปรอช่วงระยะเวลาเนี้ยนะครับมันก็ต้องลำบากไปเป็น10เดือนเพื่ออะไรนะอันนี้ผมก็อยากจะพูดแบบนี้นี่แหละนะผมเองก็ไม่ได้แนะนำให้ปั้นเยอะขนาดนั้นนะครับแค่แนะนำไปเลยว่าเนี่ยe-frit ก็1ทีมนะครับให้มันไปแบกทีมหนึ่งพอจะได้ไม่ต้องปั้นเยอะยิ่งสายเติมน้อยเนี่ย e-frit ควรเอามาทำนะครับเพราะว่ามันแบกทีมหนึ่งเราเป็นอย่างดีเลยด่าน2ด่านไอ้ด่านที่2นี่แหละที่คุณผู้ชมจะต้องหาตัวดาเมจยิ่งเป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็อาจจะไปเล่นตัวที่มันใช้งบน้อยอย่างพวกตัวของเมดูซ่าอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นคอมโบที่มันแบบว่าปั้นได้ง่ายนะครับสำหรับตัว e-fit ถามว่ามันปั้นง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายหรอกแต่มันใช้ได้ระยะยาวเหมือนกันนะซึ่งมันยาวขนาดที่ว่าเกมปิดได้เลย
ลองไปเปรียบเทียบดูที่เซิร์ฟเวอร์นอกนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยค่าพลังตั้งแต่ประมาณสัก16 ล้าน17 ล้านแบบเนี้ยก็อีฟริตนะครับยังเป็นดาเมจนักยิงหลักๆกันอยู่เลยดังนั้นอย่ามองแค่ว่าค่าพลังเราอยู่ที่16 ล้าน17 ล้าน18 ล้าน19 ล้าน20 ล้านแบบเนี้ยมันเป็นค่าพลังที่ไม่ได้แบบเก็บไปถึงยากเลยคุณผู้ชมเล่นเซิร์ฟไทยก็น่าจะรู้แล้วนะว่าพอพลังแตะหลัก5 ล้านเงินปุ๊บเนี่ยค่าพลังมันไม่ได้ขยับง่ายแล้วยิ่งหลังๆเนี่ยไอของที่เราได้ลูกแก้วเวทมนต์ไออาวุธเทพหรือจะเป็นในส่วนของตัวปีศาจแบบเนี้ยมันปลดครบแล้วไงค่าพลังมันก็เลยขยับยากดังนั้นมันยากนะครับค่าพลังนี้ก็คือกี่เดือนกว่าเราจะได้แตะหลัก10 ล้านต้องพูดแบบนี้นะอันเนี้ยเราเล่นมาทั้งหมดนะครับที่มันยังไม่ปลดเลยอ่ะยังไม่ถึง2 เดือนนะแต่ก็เกือบ2 เดือนแล้วอีกนิดเดียวเนี่ยจะ2 เดือนแล้วค่าพลังเพิ่งได้5 ล้านดังนั้นนะครับบอกเลยว่ายาวนะครับสำหรับตัวละคร e f r i t เนี่ยใช้ได้อีกยาวเลยในเซิร์ฟเวอร์นอกเองเนี่ย e f r i t ก็ยังคงเป็นดาเมจหลักๆอยู่ถ้าไม่มีตังค์ไปเติมตัวระดับ EX เนี่ยคุณผู้ชมยังต้องเล่นตัว e f r i t ไปอีกยาวๆเลยนะครับลองสังเกตดูได้นะเนี่ยเห็นปะเขาปั้นจนดาวแบบว่าตันๆเลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับปีกแบบนี้คือดาวตันเลยนะซึ่งจริงอ่ะผมยังไม่เห็นคนปั้นเยอะขนาดตัว e f r i t เลยนะถ้าให้เปรียบเทียบความสำคัญแล้วจริงกับ e f r i t เนี่ย e-fit มันเล่นได้ง่ายกว่าไงมันไปได้กับทุกทีมนะครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยมันไปไม่ได้กับทุกทีมสกิลเงื่อนไขมันมีจำกัดมันต้องเล่นกับทีมไม้หรือทีมที่เป็นทีมกระดูกเท่านั้นแต่ตัวของเนี่ยมันเล่นทีมไหนก็ได้อะจะไปเล่นไฟก็ได้จะไปเล่นทีมฟ้าก็ได้จะไปเล่นทีมมืดทีมแสงถ้ามันลงไปได้เนี่ยมันก็สามารถเอาไปเล่นได้เพราะตัวละครมันไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับ ขาดแค่บัฟมังกรถ้าเอาไปเล่นกับมังกรตัวอื่นๆก็แค่นั้นนั่นเองเนาะดังนั้นตัวอีฟริตมันเป็นตัวรับจบนะครับเล่นง่ายดาเมจเพียงตัวเดียวที่ไปกับใครก็อร่อยนั่นเองคุณผู้ชมอันดับหนึ่งนะครับเล่นเป็นตัวอีฟริตเห็นไหมพลังเกือบ17 ล้านละก็คือแบบอีฟริตนะครับส่วนตัวดาเมจที่เหลือของเขามันเป็น EX ไงก็เลยแบบเหมือนให้เห็นแค่ตัวแบบธรรมดาที่มันติดอยู่แค่2 ตัวส่วนใหญ่เขาเติมหนักนะครับเขาจะไปเล่นแบบว่าตัว EX กันหมดเนาะ อย่างอันเนี้ยเขาไม่ได้ปั้น EX หนักเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นตัว e f r i t เป็นดาเมจหลักเหมือนเดิมพลัง12 ล้านเกือบ13 ล้านยังเล่น e f r i t เป็นดาเมจหลักอยู่เลยนะเนี่ยนะครับคอมโบกันเลยแทงตัวซีซ่าเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับก็เล่นอีฟิตเหมือนกันแล้วก็มีจริงนะครับด้วยนั่นเองนะเห็นไหมอีฟิตมันก็คงยังเล่นอยู่นะครับสมมุติว่าถ้าเรามีอีฟิตทีม1ทีม2มีจริงเนี่ยไม่เสียหายเลยนะตัวมันเก่งใช้ได้แบบว่าดีเลยอีฟิตทีม1แบกไปนะครับจริงทีม2ดาเมจหลักทีม2ไปอย่างนั้นนั่นเองคุณผู้ชมอันดับที่4นะครับคนเดิมนี่หว่าอันดับที่5ล่ะมังกรไฟนะครับอีฟิตก็ยังได้เล่นอยู่เหมือนเดิมนะเห็นไหม เนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัว e-flip เนี่ยผมอยากจะพูดแนะนำคุณผู้ชมจริงๆแล้วก็สำหรับคนงบน้อยปั้นผิดพลาดตั้งแต่ทีแรกเนี่ยพยายามทำ e-flip ด้วยบางทีเขาอาจจะทำอยู่แต่ว่าดาวมันยังมาไม่ถึงนะก็จะใช้ตัวดาเมจหลักเนี่ยเป็นพวกตัวเมดูซ่าอะไรแบบเนี้ยยังคงใช้ได้ยังเป็นตัวแบกได้เหมือนเดิมพลัง8 9 ล้าน10 ล้านเนี่ยตัวเมดูซ่ายังคงเก่งนะครับยังต้องอยู่ในทีม2กับเราอีกยาวโขนั่นเองคุณผู้ชมเคลีโอพัตตาก็มีเห็นไหมล่ะ คือมันแบบว่าขาดไม่ได้นะฮะสำหรับตัว e-flip เนี่ยเราเล่นไปเถอะยันเกมปิดอ่ะผมคิดว่ายันเกมปิดอ่ะคุณผู้ชมก็ยังคงต้องใช้มันอยู่นะสำหรับตัว e-flip สำหรับส่วนตัวเลยผมคิดว่ายาวนะครับเพราะว่าค่าพลังมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆแล้วยังใช้ได้แบกอีกยาวๆสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกเองพลัง10 ล้าน20 ล้านอย่างเงี้ยตัว e-flip ก็ยังคงเป็นตัวดาเมจหลักอยู่แต่ถ้าคุณผู้ชมมีงบเติมทำตัว EX ที่เป็นตัว Artemis เนี่ยที่มันเป็นเทียร์สูงของ Artemis นะครับมันก็จะมาสามารถนำหน้าแทนตัวของ e-flip ได้นั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ย e-flip ปั้นง่ายไงใช้ได้หลายคอนเทนต์ด้วยไปได้กับหลากหลายทีมแต่ถ้าคุณผู้ชมจะข้ามจริงๆเราก็ไม่บังคับนั่นเองนะครับถ้าเล่นไหวก็เอาได้เลยเนาะดังนั้นจะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ